สวัสดีเพื่อนๆสาวกคนรักนาฬิกาทุกคนนะครับถ้าพูดถึงชื่อราโดกัปตันคุกผมว่าตอนเนี้ยเขาน่าจะกลายเป็นนาฬิกาดำน้ำที่อยู่ในกระแสหลักของคนรักนาฬิกาทั่วโลกอยู่แล้วจนแทบจะเรียกได้ว่าเขาเป็นนาฬิการุ่นที่พาราโดกลับมาอยู่ในสปอตไลท์หรือกลับมาอยู่ในความสนใจของคนรักนาฬิกาทั่วโลกซึ่งก็แน่นอนนะครับผมก็เป็นหนึ่งในนั้นและนาฬิกาที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในไฮไลท์ที่สำคัญของนาฬิการุ่นนี้เลยเรียกได้ว่าถ้าจะพูดถึงนาฬิกาที่ใช้วัสดุเป็นบรอนซ์ชื่อราโดกัปตันคุกน่าจะขึ้นอันดับต้นๆของแทบทุกชาร์ตสำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้ว่าอะไรที่ทำให้ราโดกัปตันคุกบรอนซ์ที่มีราคาขายอยู่ในระดับ 86,100 บาทฮอตฮิตขนาดเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันและด้วยความที่ชื่อชั้นของราโดในประเทศไทยเนี่ยเป็นอะไรที่ดังมากๆอยู่แล้วนะครับจนมีคลิปของฝรั่งบางคนพูดขนาดที่ว่าชื่อชั้นของราโดใน Southeast Asia หรือว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นอะไรที่ดังมากๆดังพอๆกับ Rolex เลยซึ่งตอนที่ได้ยินครั้งแรกผมก็อึ้งๆไปนิดนึงนะครับแต่พอมาคิดกลับไปกลับมาผมก็เริ่มจะเห็นด้วยกับคำพูดของเขาแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเอาจากประสบการณ์ของผมเองเวลาพูดถึงนาฬิกาแล้วบอกเป็นราโดเนี่ยทุกคนรู้จักเป็นอย่างดีและด้วยความที่ผมเคยพูดถึงประวัติของราโดไว้แล้วในคลิปที่แล้วที่ผมรีวิวราโดกับตันคุกไฮเทคเซรามิกเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับเพื่อนๆที่สนใจประวัติของเขาเนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูได้เลยโอเคแล้วเข้ามาถึงสเปคของนาฬิการุ่นนี้กันนะครับนาฬิกาเรือนนี้มีชื่อรุ่นว่าราโดกับตันคุกAutomatic Bronze มี Reference Number R32504407 ซึ่งจะมาในหน้าปัดสีแดงเบอร์กันดี้จริงๆแล้วในรุ่นเนี้ยเขาจะมีหน้าปัดด้วยกัน4สีนะครับคือสีแดงเบอร์กันดี้สีน้ำเงินสีเขียวแล้วก็สีน้ำตาลซึ่งพูดตรงๆนะครับว่าสวยทุกสีเลือกยากมากๆว่าจะเอาสีไหนสีน้ำเงินก็เป็นอะไรที่ถ้าเราใส่กับกางเกงยีนเข้ากันมากๆส่วนสีเขียวก็แน่นอนนะครับเขาเป็นสีสุดฮิตของสมัยนี้อยู่แล้วแต่ที่ผมเลือกสีแดงเบอร์กันดี้ก็เพราะว่านาฬิกาในคอลเลกชันของผมเนี่ยมีทั้งสีน้ำเงินสีเขียวอยู่แล้วนะครับส่วนสีแดงเบอร์กันดี้กับบอดี้สีทองเนี่ยสำหรับผมมองว่าเป็นอะไรที่โดดเด่นแล้วก็ไม่ได้มีให้เห็นบ่อยๆที่สำคัญนะครับเรือนเนี่ยทุกอย่างส่วนผสมลงตัวมากๆเพื่อนๆน่าจะได้เห็นจากภาพที่ผมอินเสิร์ตให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับว่านาฬิกาเรือนเนี่ยเป็นอะไรที่สวยจริงๆมาในขนาดตัวเรือน42มิลลิเมตรนะครับแต่42มิลลิเมตรเนี่ยคือขนาดของขอบเบเซลซึ่งจริงๆเขาจะกางออกมาจากตัวบอดี้นะครับถ้าเราวัดที่ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของตัวบอดี้จริงๆเนี่ยจะอยู่ที่40นิดๆนะครับ 40.2 มิลลิเมตรและนี่ก็คงเป็นเหตุผลที่ทำให้นาฬิกาเรือนเนี่ยดูวินเทจดูคลาสสิกเพราะว่าจริงๆแล้วเขาเป็นนาฬิกาที่มีบอดี้แค่40มิลนิดๆเองมีความหนาตามสเปคเนี่ยอยู่ที่ 12.5 มิลลิเมตรเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับว่าได้เท่าไหร่กันแน่ผมวัดจากยอดโดมเลยนะครับได้ 12.5 เป๊ะๆตามสเปคเลยนะครับซึ่งพอเห็นตัวเลขแล้วผมไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมเขาใส่สวยมากๆโดยเฉพาะกับสายหนังเนี่ยเวลาขึ้นข้อเขาจะแนบไปกับข้อมือจนบางคนถึงขนาดขนานนามว่าเป็น Dressy Dive Watch ก็คือนาฬิกาดำน้ำที่ดูเดรสมากๆมีขนาดหูสายถึงหูสายหรือลักทูลักอยู่ที่ 48.2 มิลลิเมตรซึ่งก็แน่นอนนะครับขนาดลักทูลักที่ต่ำกว่า50มิลลิเมตรเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่กำลังดีสามารถใส่ได้ในข้อมือหลากหลายขนาดไม่ว่าจะเป็นข้อมือ6นิ้ว7นิ้วหรือ7นิ้วขึ้นไปเนี่ยผมว่าสามารถใส่เรือนนี้ได้อย่างสวยเลยโดยเฉพาะบนข้อมือ7นิ้วของผมเนี่ยผมขอเข้าข้างตัวเองนิดนึงนะครับว่าเวลาขึ้นข้อแล้วเป็นอะไรที่ลงตัวสุดๆมีขนาดลักวิดหรือขนาดของหูสายอยู่ที่21มิลลิเมตรนะครับซึ่งเพื่อนๆที่จะหาสายมาเปลี่ยนเนี่ยก็อาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะเป็นออดนัมเบอร์ให้ฝาหลังแบบขันเกลียวปิดทึบและก็แน่นอนนะครับเม็ดมะยมแบบสกูดาวคราวเพราะว่าเรือนเนี่ยกันน้ำได้ในระดับ300เมตรตัวฝาหลังเนี่ยก็เป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆของนาฬิการาโดจริงๆในแทบทุกรุ่นนะครับตั้งแต่สมัยก่อนแล้วเพราะว่าเขาจะมีงานแกะสลักที่เนียบดูเป็น3มิตินะครับเรียกได้ว่าเห็นปุ๊บก็รู้สึกแตกต่างจากนาฬิกาทั่วไปอย่างชัดเจนแต่ที่โดดเด่นของเรือนเนี่ยคือเขาให้ฝาหลังแบบไทเทเนียมนะครับซึ่งนอกจากจะดูสีสันสวยงามลงตัวกับวัสดุที่เป็นบรอนซ์แล้วเนี่ยจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของไทเทเนียมคือเขาทำให้นาฬิกาเรือนเนี่ยใส่สบายมากๆคือสำหรับผมนะครับเขาน่าจะเป็นนาฬิกาดำน้ำที่ใส่สบายที่สุดในคอลเลกชันของผมละเรือนเนี่ยให้เครื่อง ETA C07 นะครับซึ่งเป็นเครื่องที่มีพลังงานสำรอง80ชั่วโมงซึ่งจะพูดง่ายๆก็คือเขาคือเครื่อง ETA 2824-2แน่นอนนะครับลาโดอยู่ในกลุ่ม SWOT Group ก็ต้องใช้เครื่อง ETA โดยมา modify ให้มีความถี่น้อยลงนะครับเดินที่ความถี่3เฮิรตซ์หรือว่า 21,600 ครั้งต่อชั่วโมงเลยทำให้พลังงานสำรองเนี่ยขยับขึ้นเป็น80ชั่วโมง
ที่ตัวเม็ดมะยมเนี่ยก็จะมีการตีตาสัญลักษณ์ของราโดไว้และก็แน่นอนนะครับใช้วัสดุเป็นบรอนซ์ชุบด้วยทองแบบเดียวกับตัวเรือนสิ่งที่ผมชอบมากๆอีกอย่างของเรือนเนี่ยก็คือถึงแม้ว่าเขาจะใช้วัสดุทำจากบรอนซ์แต่ก็ยังมีการเล่นลายปัดเงาและด้านสลับกันทำให้ตัวเรือนดูมีมิติโดยที่บริเวณทั้งขาลักและตัวเรือนทั้งหมดเนี่ยเขาจะเป็นปัดด้านนะครับส่วนที่เม็ดมะยมและตัวแหวนรองขอบเบเซลเนี่ยเขาจะเป็นปัดเงาซึ่งทำให้ตัวเรือนเนี่ยดูมีดีเทลดูมีมิติมีความแตกต่างแล้วก็มาตัดกับขอบเบเซลเป็นแบบคอยเอทหรือว่าขอบเหรียญบาทเนี่ยที่เป็นปัดด้านงานฟินิชตัวเรือนต้องบอกว่าเนียบและโดดเด่นมากๆนะครับโดยเฉพาะถ้าเทียบกับราคาที่มีราคาขายต่ำกว่า 100,000 บาทผมแทบจะนึกไม่ออกเลยว่ามีนาฬิการุ่นไหนที่มีการฟินิชตัวเรือนที่ดีกว่านี้ให้ขอบเบเซลอินเสิร์ตเป็นแบบไฮเทคเซรามิกนะครับสีแดงเบอร์กันดี้ซึ่งจะมีการแต้มภายน้ำที่มาร์กเกอร์ไว้ด้วยนะครับทำให้เขาเรืองแสงในที่มืดผมชอบที่เขาให้สีแดงบนขอบหน้าปัดกับบนไดอัลเนี่ยเป็นสีเดียวกันเป๊ะๆผมว่ามันบ่งบอกถึงฝีมือการผลิตนะครับว่าเขาสามารถผลิตเซรามิกเนี่ยให้มันเป็นสีเดียวกันกับหน้าปัดได้เลยให้ขอบเบเซลเป็นแบบ unidirectional นะครับก็คือหมุนได้ทิศทางเดียวมีความละเอียด120คลิกความแน่นหนาและฟีลลิ่งในการหมุนเนี่ยก็สมกับเป็นนาฬิกาชั้นดีนะครับแทบจะไม่มีเพลเลยนะครับผมลองขยับดูเนี่ยเขาแทบจะไม่คลอนเลยให้กระจกเป็นแบบดับเบิลโดมซับไฟร์คริสตัลกันรอยขีดข่วนมีการเคลือบสารกันแสงสะท้อนไว้ด้วยนะครับสิ่งที่ผมชอบมากๆของเรือนนี้ก็คือการที่เขาให้ขอบเบเซลเป็นแบบสโลปลงไปรับกับตัวกระจกโดมซับไฟร์คริสตัลที่นูนขึ้นมานะครับตัวกระจกซับไฟร์คริสตัลเนี่ยก็จะไปล้อกับพื้นหน้าปัดที่เป็นแบบพายแพนนูนตรงกลางมาบวกกับความใสของตัวกระจกมันทำให้เวลาเรามองหน้าปัดเนี่ยมันจะดูเหมือนหน้าปัดเนี่ยนูนดูตื้นขึ้นมาจนแทบจะทะลุออกมาเลยซึ่งตรงจุดนี้สำหรับผมถือว่าเป็นทีเด็ดของเจ้ากัปตันคุกเรือนนี้เลยล่ะเพราะนอกจากเขาจะมีเอฟเฟกต์ที่ทำให้หน้าปัดดูสวยงามแล้วเนี่ยเขายังทำให้ภาพรวมของนาฬิกาดูวินเทจดูแตกต่างจากนาฬิกาดำน้ำทั่วๆไปอย่างชัดเจนซึ่งโดยส่วนตัวผมเดาว่านี่คงเป็นสาเหตุที่ทำให้เจ้ากัปตันคุกเรือนเนี่ยโดดเด่นมากๆและถูกพูดถึงเยอะมากๆนะครับเพราะต้องบอกว่าเขามาถูกที่ถูกเวลาทั้งขนาดกำลังดีไซน์ที่สวยงามโดดเด่นแตกต่างและที่สำคัญนะครับเข้ากับยุคสมัยที่ตอนเนี้ยกระแสนิยมของนาฬิกาที่มีลุคเป็นแบบวินเทจกำลังแรงซึ่งเจ้าราโดกัปตันคุกเรือนเนี่ยตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีในแทบทุกด้านโดยเฉพาะเรือนเนี่ยที่ใช้วัสดุเป็นบรอนซ์เนี่ยมันทำให้เวลาเขาใช้งานไปนานๆเขาจะมีปาติน่าซึ่งจะทำให้เขาดูสวยงามดูวินเทจเข้าไปอีกและที่สำคัญนะครับเขาจะทำให้แต่ละเรือนเนี่ยมีความแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานของคนว่าจะทำให้เกิดปาติน่าแบบไหนซึ่งถ้าเพื่อนๆจินตนาการไม่ออกว่าเวลาเขาเกิดปาติน่าเนี่ยเขาจะสวยงามหรือว่ามีสีสันยังไงผมมีให้ดูนะครับเพื่อนๆลองดูเรือนสีน้ำเงินนะครับเปรียบเทียบกับสีแดงเบอร์กันดี้เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าตัวบอดี้เนี่ยเขามีความแตกต่างกันออกไปอย่างชัดเจนโดยเฉพาะที่ตัวเม็ดมะยมเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้ชัดเลยว่าเม็ดมะยมของสีน้ำเงินเนี่ยเขาจะเริ่มมีปาติน่าชัดละส่วนในเรือนสีแดงเบอร์กันดี้เนี่ยเขาก็จะเริ่มมีปาติน่าขึ้นข้างๆเม็ดมะยมนะครับซึ่งแน่นอนนะครับความสวยงามเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนไปตามกาลเวลาไม่ใช่ว่าตอนใหม่ๆไม่สวยหรือว่าตอนมีปาติน่าแล้วไม่สวยนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบทั้งคู่แต่ถ้าถามว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันผมสารภาพเลยว่าผมชอบแบบมีปาติน่ามากกว่าคือพอมีปาติน่าแล้วเนี่ยเขาช่วยทำให้นาฬิกาที่มีลุควินเทจอยู่แล้วเนี่ยดูวินเทจดูแนบเนียนมากเหมือนนาฬิกาวินเทจแท้ๆเลยซึ่งพอได้ใช้งานได้สัมผัสแล้วเนี่ยผมไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมเจ้ากัปตันคุกบรอนซ์เนี่ยเป็นอะไรที่ฮอตฮิตขนาดนี้เพื่อนๆคนไหนที่มีโอกาสลองขึ้นข้อดูเนี่ยผมอยากรู้จริงๆว่าพอขึ้นข้อไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างโอเคเดี๋ยวจะไปไกลนะครับแล้วกลับมาที่หน้าปัดกันก่อนเลยเนี่ยใช้การบอกเวลาแบบ3เข็มปกติเลยนะครับให้หลักชั่วโมงเป็นแบบแอปพลายนะครับเป็นโลหะนูนขึ้นมาผมชอบที่เขาให้เข็มและหลักชั่วโมงเนี่ยเป็นสีเยลโลโกซึ่งมันจะดูเข้ากับตัวเรือนที่เป็นบรอนซ์ชุบเยลโลโกจุดเด่นของเจ้ากัปตันคุกก็คือเขาจะให้เข็มชั่วโมงเป็นแบบแอโร่ทรงใหญ่นะครับมันทำให้เขามีดีไซน์ที่ดูแตกต่างโดดเด่นจากเรือนอื่นๆและที่สำคัญนะครับการที่เขาให้เข็มชั่วโมงใหญ่ๆแล้วก็ปัดลายด้านไว้เนี่ยมันทำให้เราเห็นลายด้านชัดเจนทั้งที่เข็มชั่วโมงเข็มนาทีเข็มวินาทีเนี่ยดูเข้ากันกับตัวบอดี้มากๆมาบวกกับหลักชั่วโมงที่เป็นปัดเงาทั้งหมดมันทำให้ภาพรวมของดีไซน์เนี่ยมีการล้อกันระหว่างปัดเงาปัดด้านของตัวบอดี้กับตัวบนหน้าปัดตัวเข็มนาฬิกาเนี่ยจะเป็นสีทองแบบวินเทจลุคและแต้มสารเรืองแสงแบบซูเปอร์ลูมิโนวาเป็นสีขาวไว้ด้วย
ความเนียบของเข็มและหลักชั่วโมงนะครับก็สมกับเป็นนาฬิกาหรูเพื่อนๆดูจากภาพมาโครได้เลยนะครับสาเหตุที่ทำให้ผมมีภาพมาโครเยอะมากๆในแทบทุกคลิปเพราะว่าจุดแตกต่างที่สำคัญระหว่างนาฬิกาหรูนาฬิกาทั่วไปหรือนาฬิกาเกรดรองๆหรือเกรดสูงๆขึ้นไปเนี่ยก็คือความเนียบของหน้าปัดอันนี้ในความคิดของผมนะครับผมว่าหน้าปัดเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกถึงฝีมือการผลิตแทบจะเป็นตัวชี้วัดนาฬิกาในระดับต่างๆได้เลยแล้วก็ต้องยอมรับว่าราโดทำได้ดีมากๆนะครับมาบวกกับเลยเนี่ยให้พื้นหน้าปัดที่มีซันเบิร์ดยิ่งช่วยทำให้หน้าปัดของเรือนเนี่ยดูมีเสน่ห์ดูมีไดนามิกมองได้หลากหลายมุมแต่ละมุมก็จะมีความแตกต่างออกไปที่ตำแหน่ง3นาฬิกาเนี่ยจะมีการเจาะช่องหน้าต่างแสดงวันที่นะครับจุดเด่นอีกอย่างของเรือนเนี่ยคือเขาใช้ตัวหนังสือบอกวันที่เป็นสีแดงบนพื้นสีเงินเลยยิ่งช่วยส่งเสริมให้เจ้านาฬิกาโดยรวมเนี่ยดูวินเทจมากขึ้นไปอีกแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับทั้งที่หลักชั่วโมงเข็มและก็ตัวขอบเบเซลเนี่ยเขาจะมีการแต้มสารเรืองแสงแบบซูเปอร์ลูมิโนวาไว้ซึ่งก็แน่นอนนะครับเขาเป็นนาฬิกาดำน้ำการมองเห็นชัดเจนในที่มืดเป็นเรื่องสำคัญเดือนนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังที่ตำแหน่ง12นาฬิกาจะมีโลโก้ของลาโดไว้นะครับเป็น moving anchor moving anchor ก็คือตัวสมอที่อยู่ตรงกลางหน้าปัดเนี่ยเขาจะสามารถหมุนได้นะครับสมัยก่อนเนี่ยลาโดใช้เป็นสัญลักษณ์บอกว่านาฬิกาที่มีโลโก้หมุนได้แบบเนี้ยเป็นนาฬิกาออโตเมติกถัดลงมาจะเป็นการปริ้นคำว่าลาโดสีขาวที่ตำแหน่ง6นาฬิกาจะมีการปริ้นคำว่ากัปตันคุกถัดลงมาจะแสดงระดับกันน้ำ300เมตรด้วยตัวหนังสือสีขาวซึ่งก็เป็นข้อดีนะครับการที่เขามีตัวหนังสือน้อยๆเนี่ยทำให้เขาส่งเสริมเรื่องลุควินเทจได้มากขึ้นสายที่มากับเจ้าเรือนเนี่ยจะเป็นสายนาโต้อย่างดีนะครับตัวผ้าของเขาเนี่ยจะมีความหนานุ่มสัมผัสแล้วรู้เลยว่าเนี่ยคือเป็นวัสดุที่เขาคัดสรรแล้วรวมถึงกระไหล่ที่เป็นโลหะเนี่ยเขาก็ให้เป็นวัสดุบรอนซ์ชุบทองด้วยโดยที่ตัวห่วงสำหรับเก็บสายเนี่ยเขาจะเป็นบรอนซ์ชุบทองปัดเงาส่วนที่ตัวบัคเกิลเขาจะเป็นลายปัดด้านเห็นไหมครับว่าเขาจะมีการเก็บดีเทลปัดเงาปัดด้านสลับกันทำให้มันล้อกันทั้งตัวเรือนดูดีไซน์มียูนิตี้ที่ตัวบัคเกิลเนี่ยก็จะมีการตีตาโลโก้สมอไว้ด้วยแถมท้ายด้วยการปัดเงาที่ขอบบัคเกิลนะครับและการแกะสลักชื่อยี่ห้อลาโดไว้ด้วยสายที่ให้มานะครับเป็นสีแดงแบบเบอร์กันดี้ดูเข้ากับตัวเรือนนะครับที่สำคัญลายเส้นตรงกลางเนี่ยเขาก็ให้เป็นลายเส้นสีครีมที่ดูล้อกับความเป็นบรอนซ์ได้อย่างลงตัวโอเคผมว่าน่าจะจบแล้วสำหรับสเปคนะครับเรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียกันข้อดีแรกสำหรับผมคือเขามีดีไซน์ที่ดูยูนิคดูโดดเด่นแตกต่างที่สำคัญดูมีความวินเทจตามสมัยนิยมคือถ้าจะขึ้นชื่อเป็นนาฬิกาหรูสำหรับผมเนี่ยนอกจากจะต้องมีฝีมือการผลิตที่ยอดเยี่ยมแล้วสำหรับผมนะครับงานดีไซน์ก็จำเป็นจะต้องมีเอกลักษณ์ดูแตกต่างไม่ใช่ไปใกล้เคียงกับนาฬิกาเรือนรุ่นหรือว่าดูแค่เป็นตัวแทนของนาฬิกาบางรุ่นซึ่งแน่นอนบราโดกับตันคุกเรือนเนี่ยตอบโจทย์ได้ทุกอย่างเลยจุดเด่นข้อที่2คือวัสดุที่เป็นบรอนซ์คือด้วยความที่ยุคสมัยเนี่ยเป็นยุคที่คนชอบนาฬิกาวินเทจเพราะฉะนั้นนาฬิกาที่มีดีไซน์วินเทจเนี่ยมีค่อนข้างเยอะแต่จะหานาฬิกาที่มีดีไซน์วินเทจลงตัวแล้ววัสดุที่เป็นวัสดุที่พร้อมจะมีลุควินเทจแบบเนี้ยหาไม่ง่ายข้อดีข้อที่3คือเขาเป็นนาฬิกาที่ใส่สบายมากๆนะครับด้วยวัสดุที่เขาใช้แล้วก็ให้ฝาหลังเป็นแบบไทเทเนียมเนี่ยทำให้ภาพรวมของนาฬิกาเนี่ยมีน้ำหนักกำลังดีข้อดีข้อที่4คือขนาดตัวเรือน40ขนาดขอบหน้าปัด42มิลลิเมตรและความบางของตัวเรือนเนี่ยมันทำให้เวลาอยู่บนข้อมือ7นิ้วของผมเนี่ยดูกำลังดีมากๆนะครับแล้วผมก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าข้อมือในระดับเล็กลงไปสัก6นิ้วกว่าๆเนี่ยผมว่าสามารถใส่ได้เลยล่ะข้อดีข้อที่5คืองานผลิตหน้าปัดงานผลิตตัวบอดี้เนี่ยเนียบสมกับคำว่าเป็นนาฬิกาหรูโอเคมาถึงข้อเสียกันบ้างนะครับข้อเสียสำหรับผมเนี่ยสารภาพตรงๆเลยว่าสำหรับเลยเนี่ยผมนึกไม่ออกจริงๆเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ใช้งานแล้วเนี่ยรู้สึกไม่ชอบตรงไหนอย่าลืมมาเล่าให้ผมฟังหน่อยนะครับเผื่อจะได้นึกออกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมควรจะติอะไรบ้างเอาเป็นว่าผมขอติสักนิดนึงแล้วกันนะครับข้อเสียข้อที่ 0.5 แล้วกันไม่ใช่ข้อที่1ด้วยผมว่าฟีลลิ่งในการหมุนขอบเบเซลเนี่ยถ้าเทียบกับนาฬิการะดับไฮเอ็นสุดๆระดับ 2-3 แสน 4-5 แสนเนี่ยความรู้สึกพรีเมียมน้อยกว่าเขาหน่อยไหนๆก็ไหนๆละเอาเป็นอีกข้อแล้วกันนะครับผมว่าถ้าเขาให้เครื่องในระดับโครโนมิเตอร์แล้วเพิ่มราคาขายขึ้นไปอีกสักนิดก็จะยิ่งช่วยยกระดับให้นาฬิกาเรือนเนี่ยไปชนกับนาฬิกาในระดับไฮเอ็นได้อย่างเต็มปากโอเคมาถึงบทสรุปกันนะครับนาฬิกาเรือนเนี่ยผมให้
9.6 เต็ม 10ซึ่งเป็นคะแนนสูงสุดของนาฬิกาที่นับราคาขาย MSRP แบบปกตินะครับไม่ใช่นาฬิกาในแบบ Pre-order คือสำหรับผมเนี่ยผมชอบแทบจะทุกอย่างของเขานะครับแต่ที่ไม่ให้10เต็ม10ก็คงอาจจะเป็นเพราะว่าผมหวังว่าวันหนึ่งจะมีนาฬิกาที่ทำสเปคแบบเนี้ยทุกอย่างลงตัวแบบเนี้ยแล้วถ้าเขามีราคาขายในราคาที่ถูกลงผมก็จะให้คะแนนมากกว่านี้แต่สำหรับตอนเนี้ยเรือนนี้คือนาฬิกาที่เป็นตัวเลือกที่โดดเด่นที่สุดสำหรับผมสำหรับเพื่อนๆที่ชอบนาฬิกาที่มีดีไซน์แบบเนี้ยไซส์ขนาดเนี้ยลองขึ้นข้อแล้วชอบผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นตัวเลือกที่ผิดหวังแล้วก็ฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้คอนเทนต์ที่มีความตรงไปตรงมาเอารูปที่มีความละเอียดให้เห็นชัดทุกซอกทุกมุมคือด้วยจุดประสงค์หลักของผมเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆได้เห็นนาฬิกาใกล้เคียงกับการเห็นตัวจริงมากที่สุดอย่างน้อยก็จะได้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจก่อนที่จะไปดูนาฬิกาตัวจริงซึ่งถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe พวกเราไว้ด้วยนะครับทุกการไลค์การ Subscribe หรือคอมเมนต์เนี่ยช่วยพวกเราได้มากๆขณะนี้เป็นเวลา 16:43 นาที 49 วินาทีขอบคุณครับ